สวัสดีพี่น้องปองไปสู้ครูทุกคนจ้ะเพื่อนๆจ้ะทั้งฟังไทยฟังลาวแล้วก็ทั่วทุกมุมโลกเลยจ้ะมื้อนี้อยากกินลาบเนื้อก็เฮ็ดกินเองจ้ะเพื่อนๆลาบเนื้อแซ่บๆบอกแล้วก็น้ำลายแตกมันมีพริกสดอันนี้ตายก็อุ่นข้าวเจ้ามาถุงนึงจ้ะเอาตายถุงแล้วก็ใส่ถุงไว้เนาะหิวอันนี้ก็ภาษาเยอรมันเขาเอิ้นอากาสลัดจ้ะหอมข้าวคั่วผักบ่ครบแต่ก็อยากกินเนาะเพื่อนอืม
แซ่บสมใจอยากหรือเพื่อนๆมันหอมข้าวขัวแต่ได้ข้าวขัวร้ายเรียงเดี๋ยวต่อยใส่ไปซื้อหมูแบบที่เขาบดขายแล้วนะมันมีน้ำมันเป็นน้ำตาลเพชรอืมพอกินน้ำหนึ่งแซ่บวันนี้อากาศเยอรมันกับหนาวนะอากาศ2-3 องศากลางคืนติดลบกลางเว้นแดดออกจะมีต้นอ่อนดาวเรื่องมักกินแก้มเนาะแห้งสุดแซ่บเพื่อนๆทุกเขียวนี่เป็นอันต้นสู้เดี๋ยวพวกกินรากก็ขาวมันรากสู้กันเนาะเอาต่อร่องมาใส่บงแซ่บกันจ้ะเขาจะมีกลิ่นคือกระเทียมน้ำมูกไหล
ต่อยกับอิ่มแล้วเพื่อนๆจ้าพักเบิดแล้วนำแหละเพชรอาต้อยก็ขอบคุณเพื่อนๆสุขุทุกคนได้จัดที่มารับชมคลิปอยู่เนาะที่มากินข้าวเป็นหมู่อาต้อยไว้พอกันคลิปหน้าจนเพื่อนเฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักเด้อจ้ะฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาจะมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดจ้ะเพื่อนๆจ้าฮักกันแพงกันจ้ะฮักกันแพงกันฮักกันแพงกันเด้อจ้ะคลิปหน้าอาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนจ้าสวัสดีจ้า